ครับนี่ก็3 กุมารครับขบวนไอ้หน้าหวานเดี๋ยวตีข้าวไอ้ลิดไอ้สลิดนะครับตัวนอนเลียขาเลียแข้งแล้วก็ไอ้ดำนะครับไอ้ดำที่ไม่เลี้ยงลูกปล่อยลูกตายหมดไปแล้วครับ3 ตัวตายวันละตัวหมดไปแล้ว3 วันนี่ก็อัดคลิปนี้ไว้เพื่ออาจจะเป็นภาพสุดท้ายเพราะว่าสัตว์เดรัจฉานมันไปของมันเรื่อยๆฮะโชคร้ายก็เจอสัตว์ที่ใหญ่กว่าทำเป็นอาหารได้ใครก็ปกป้องไม่ได้นะครับบางทีมันหมดอายุไขแต่ไม่รู้ว่ายังไงนี่ก็ถ่ายไว้คลิปนี้นะครับสั้นๆ